40กับ6610ครับแล้วบอกมันย้ายลงไปใกล้ๆต้นไม้นี่นะลงแกงลงนี่พอดีนะมาเจอเตรียมงานต้อนรับผู้ใหญ่ดีเด่นกับกำนันดีเด่นครับมาดูฟอร์ด6610กับฟอร์ด6640ครับดันดินแต่งกันนะครับตอนนี้หรือว่าของใครจะแรงอีกคันหนึ่งเกาะฟังเสียงโบหวานๆนะปูปูปูมันดันไปเดี๋ยวน้ำปุ๊บมาตรงนี้ข้างนี้ดันมันลงแกงลงไปเรื่อยกันไม่ไหวเดี๋ยวนี้จิ๊บว่าอย่างนั้นมันเละดินทรายพวกนี้ดูครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากันสองกันแข่งกันแล้วน้องก่อนทั้งคู่แต่คนละรุ่นนั่นครับพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมดูรถไถกันดีครับมาดูว่าคันไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมมาดูกำลังเกลี่ยดินเตรียมงานต้อนรับผู้ใหญ่ดีเด่นกับกำนันดีเด่นนะครับผมตอนนี้เรามาดูรถไถแข่งกันก่อนแข่งกันดันดินนะไหวไม่ไหวโอ้แค่นี้จิ๊บครับดูน้องดูคนหลายๆมุมได้มาดูครับมาดูว่าคันไหนจะแรงกว่ากันปอดทั้งคู่แต่ลายม้าต่างกันแค่นั้นเองครับมาดูกันครับมาดูว่าคันไหนจะแรงก็เผื่อใครสนใจรถไถฟอร์ดรุ่นนี้ก็ลองดูกันได้นะครับว่าฟอร์ดรุ่นเก่าเอาเดียว
จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้กับพอร์ต6640 กับ 6610 นะครับ